สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอ่าปัญหาเล็กน้อยแต่ก็ส่งผลกระทบค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะครับของเจ้ารีโมท ST16 ของ Yuneec นะครับสำหรับคอนโทรลไต้ฝุ่น S ก็ปัญหาที่ว่าก็คือบางท่านนะครับบินอยู่แล้วจะรู้สึกว่าโยกจอยซ้ายหรือจอยขวาเนี่ย ตัวลำเนี่ยตอบสนองช้ากว่าปกตินะครับตอบสนองช้าคือมีอาการไหลหรือกดแล้วยังไม่ไปในทันทีเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองวิธีแก้ไขนะครับแล้วก็ดูสาเหตุกันถ้าเกิดท่านใดนะครับนักบินท่านใดที่รู้สึกบินแล้วจอยซ้ายขวาตอบสนองช้านะครับให้พยายามนำเครื่องลงแล้วก็ มาลองกดตรวจสอบในตัว Hardware Monitor นะครับกดไปที่ System Setting โอเคนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ต่อโดรนแล้วก็ไปที่ Hardware Monitor โอเคตัวจอยซ้ายขวาของเราก็จะเป็น J12 แล้วก็ J34 นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดจอยทีละตัวให้ดูเดี๋ยวผมเริ่มจอยซ้ายก่อนนะครับจอยซ้ายนะครับผมขอเรียกว่าจอย เราจะเห็นว่าผมกดกดจอยซ้ายนะครับมันก็จะขึ้นเต็มแล้วพอปล่อยมันก็จะลดลงทันทีนะครับก็คือขึ้นขึ้นเต็มแบบนี้โอเคนะครับจอยซ้ายก็คือขึ้นเต็มปล่อยแล้วลงทันทีทีนี้เรามาดูจอยขวากันจอยขวาอันนี้ลำของผมนะครับจอยขวาอ่าเนี่ยนะครับผมโยกจอยขวาขึ้นไม่เต็มนะครับแล้วที่ที่สำคัญคือ เวลาเราปล่อยนะครับมันไม่ตอบสนองทันทีนะครับอ่าจะเห็นว่าเขาจะค่อยๆลดลงนะครับผมเคยเจออาการหนักกว่านี้คือลดลงช้าเลยนะครับแต่ตัวนี้ยังพอได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ปกตินะครับอ่าไอฝั่ง J3 นี่โอเคนะครับขึ้นเต็มแล้วก็เวลาปล่อยก็ลดลงทันทีนี่นะครับจะเห็นว่าค่อยๆไหลนะครับจะเห็นว่าค่อยๆไหลดูกันชัดๆนี่ครั้งนี้โอเค เนี่ยครับคือเราเราโยกไปเต็มเขาก็ไม่ขึ้น100%นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ง่ายๆกันผมเคยแก้ไขปัญหานี้กับ SC6 มาหลายตัวแล้วครับก็ใช้ตัวพวก contact cleaner นะครับหรือตัวล้างแผงวงจรซึ่งผมก็มีหลายตัวก่อนจะใช้นะครับให้ทดลองฉีดลงไปบนมือก่อนนะครับว่ามันไม่ทิ้งคราบน้ำมันอยู่นะครับมันต้องระเหยให้แห้งนะครับจริงๆถ้าจะให้ดีต้องแกะซ่อมนะครับแต่ครั้งนี้ผมจะไม่แกะนะครับเมื่อกี้ J4 ผมมีปัญหาอยู่นะครับตอนนี้หายเป็นปกติแล้วครับ J4 โอเค J4 ก็น่าจะเป็นปกติแล้วนะครับอ๋อลืม แจ้งว่าปัญหาเมื่อกี้นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยแคลิเบรตก็ไม่หายนะครับก็คือแคลิเบรตไอตัวจอยก็ไม่หายนะครับเพราะว่ามันคงเกิดจากตัวฮาร์ดแวร์ที่สกปรกนะครับโอเคตอนนี้หายแล้วก็
รีโมท S16 ของเรากลับมาปกติแล้วครับขอบคุณครับ